ครับนะฝากกดติดตามช่อง Fishing Rhythm ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่นนะครับขอบคุณครับผมเก็บเบ็ดลงก่อนฮะไม่ใช่ปลาตะขอไอ้ร้อยโอ้มันกระเด้งขนาดนั้นตะขออ่ะตะขออะไรเนี่ยตัวน้ำไหลแตกไอ้สัตว์ตัวจากหนีขาดไหมเหยื่อกูขาดไหมช่วงจอดหายมันกินลึกเป็นเหมือนตะขออยู่ข้างหน้าพี่อ่ะไอ้เธอตามถือไว้อย่าพึ่งโดนนะบอกไหมแม่งมา3 ตัวเลยไอ้ขึ้นมาปลดเลยฮะมายกมาเอาปลดตะโกนมีตะโกนแล้วเด็กดีแล้วได้รอบนึงมันกินชายโลกมีมาขอเก็บปากเลยนะนี่เลยดูเอาอยู่จิบหายแล้วเรียบร้อยเข้าสาย
อ้ยเหี้ยช่อนยังมีติดปลายนวมนะไม่ตรงไม่สู้เลยอ่ะไม่สู้เลยเจ็บกูตั้งเบรกไว้หนักกูแดกอะไรเข้าไปวะคอแทบขาดเลยสัสพออยู่นี้อย่าไอ้นี่แรงนะเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเด้อโหได้โอ้เฉียวหลุดกูทาเลยเต็มตัว3เงี้ยงเลยเกี่ยวปากเนี่ยเนื้อฉีกเลยเนี่ยเนื้อไม่เสียของจริงช่อนเห็นเหรอเห็นเหรอสัตว์ที่แล้วก็แดกไว้แล้วผมมึงเนี่ยโอ้ยถ้าเอ็นซีวิ่งมาแล้วนะยังไม่เปิดจัดไปแล้วเหมือนไอ้ช่อนเราวิ่งเต้นๆเงี้ยไม่ช่อนเลยไอ้เล้งก็วิ่งไอ้ขี้นี่ไม่วิ่งก็ไหนช่อนเล่าไอ้ขี้นี่ไม่วิ่งเลยช่อนเล่าเนี่ยแข็งมากอยากเดินน่ะเฮ้ยมันขาววะเฮ้ยละไอ้ตับหลามันก็มีใหญ่แล้วโฉมยังใหญ่แล้วล่อนมาเหมือนโฉมวะเฮ้ยมันโดนไม่โดนโอ้ยาวเว้ยสละโดนในท้องก็ยังได้เฮ้ยใหญ่
จับเฟ้ไอ้เหี้ยแล้วก็แดก